มีหิวโลนางสลางกำหิวนำมือนำใครเนี่ยอีมาอีสมัยเว้ยบ้านนี้จะมือซาจะถึงเท่าไรบ้านนี้น่าจะแท้เนี่ยพี่เลยยิงคิวคุยกับมือจะซาหลังวางรูมือซาจะถึงตัดมุ้ยจะใส่ตังตัวมุ้ยจะมาให้เสียมุ้ยบ่ให้ไปสีให้มาอันนี้มาพิ้วเนี่ยจะตูกริ้วเลยมารูลีเลยจ้ะใครไปบ่แกขึ้นไปมาด้วยกริ้วละตัวบ้านเราเนี่ยอย่าให้นานจะกังก็บ่มันนำด้วยเจ้าให้สลางก็อีกล้านจะนำมาด้วยเด็กเขากูตัวสลางก็อีกล้านจะเนี่ยสิมาเนี่ยให้สมุยเนี่ยก็อีกล้านละบ่ให้สิจ้าที่ถึงบ้านแค่นั้นจะทำไปเป็นคิวอันนี้ก็แก่ไปเลยเฮ้ยสุนัยให้จะกำงามตัวกำปุ้ยจะมาการจะกำปุ้ยเรากระดุยละบัมบุกระดุยเลียนดีสิที่กระดุยเบิดจะหมดจะดักว่าสะพายจางเจนทิวสวยมุน่ะให้ทิวให้ทิวกระลิวรัวไปลุนี่รัวไปลุนี่ทวนนี่ล้างทวนจ้ะให้เมื่อกี้ล้างแล้วที่ปั๊มแต่งก็เปิดให้ดูวิ่งล้างเงินปุ่มเงินนั่นรับอ่ะเงินปุ่มแบบนี้กรุยจะเรามาทุกใครตัวมาให้กรุยแกกรุยสิให้จะต่อให้กรุยจะให้ทวนแล้วจะว่าเขาตะตุยก็มาเสียนรู้นะทวนเรานี่มานะจ้ะให้ทวนแล้วจะสลางทวนจะว่าเขาตะคุยกับกริ้วแล้วกันมาแต่กริ้วกับตะคุยก็เท่านั้นแต่หลังจ้ะหลังทวนหลังได้บ่ท่าตะดุยใครให้รัวไปเลยตะดุยนี่ก็ท่าลงนิดทวนหลังนี่จะรู้หลังยังแกเรียนเลยนะบ่ให้จะกรุยจะให้จะกรุยด้วยให้จะล้างให้สินะจะพายตอนนี้ก็มันดักรู้มาพายจะตาให้ตอนนี้จะดักเราบ่เลี้ยวมันลังเลี้ยวมันลังจ้ะเลี้ยวมันก็เทมหัวเลี้ยวมันลังรำตีแห้งบ่เสียเลี้ยวมันลังตีจะให้กตีถ้าตอนนั้นมันจะให้ไปมากจ้ะจะให้ไปมากเลยลังก้ามันเลี้ยงตาคนตาละอาจจะกระดุยแล้วได้เว้ยได้ถึงแทงเรียนปีเลยตัวมันเนี่ยกระดุยนี่ตัวนั้นนำกับหรือว่าไม่กระดุยแก่กระดุยได้สิกระดุยเรียนคิ้วกระดิวให้คิ้วจ้ะให้สิคิ้วจ้ะวะให้มุ้ยเรียนไปเป็นคิ้วจ้ะวะจนคิ้วเรียนพูดลงจ้ะวะไอ้กระดุยหลังที่อันคิ้วกระดิวให้จันสกระดิวจ้ะวะวิให้จันคิ้วกระดิวจ้ะวะให้จ้ะให้ลูกค้าสักขาดเนี่ย
สมมันได้มึงตัวตัวเนี้ยจะกิบกริ้วเจอใครรู้เนี่ยจะทวนแล้วได้บ่รัวไปเลยจ้ะให้น้าถวยให้กรุยใครกูจันจีเดจุบโลกรุยเกมาให้สกรุยเกจุบด่าคำเนี่ยให้สจะทั่วเราดีจะกันบ่ให้ในเป่าจีระมาน้ำปีตัวนี้คุยเล็กแก่ตังไม่เลยทำใครเคยเลยจุบตกนางล่ามีท่าจะบึกลังหลังใครให้ไอ้ข้าเสร็จจะทั่วก็ไม่ได้เราดิก็จะเนี่ยแล้วมันคำตรงเนี้ยจะใครเลยกรุยบ่ใครกรุยเก๋ใครก็จะเที่ยวกริ้วใครวุ่นเลยเราบ่มันการเที่ยวกริ้วเขาเราบ่就是หลังขี้ขันเราใช่ไหมจ๊ะขี้ขัดใช่จะรัวไปหลังขี้กริ้วจนตังมาจนตรกได้มึงอยู่ตรกก็มาขามจะผายดักบุยบ่ผายดักบุ้งเดียนบุ้งบ่จ้ะดักเอากับจับเป๋าหน่ะมาอยู่เดี๋ยวตาจ้ะ